สวัสดีครับคลิปนี้จะมาคุยเรื่องการจัดการ Backup Job ที่มัน Error ใน Proxmox นะครับว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างและถ้าเราเจอเราจะตรวจเช็คแล้วก็แก้ไขปัญหายังไงนะครับคลิปนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยแนะนำการจัดการเวลาเราเจอปัญหา Backup นะครับเพราะว่าการสำรองข้อมูลเนี่ยมันสำคัญนะครับหลายคนนะครับทำระบบสำรองข้อมูลนะอาจจะมองแบบไม่ได้คิดลงรายละเอียดมากนะครับก็คือพอมี Job Backup แล้วอาจจะไม่เคยดูนะครับปัญหาที่หลายๆคนเผชิญหลายๆองค์กรบริษัทเผชิญคือรู้แต่ว่ามีระบบ Backup แต่พอเอาเข้าจริงอาจมีแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นแหละที่ใส่ใจเข้าไปดูนะครับแต่พี่จะบอกว่างานเมื่อเราทำระบบ Backup เสร็จแล้วเนี่ยมันควรจะมีการ Monitoring อย่างต่อเนื่องนะครับวิธีการ monitoring อย่างต่อเนื่องก็อย่างเช่นการส่งอีเมลมาให้แต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยส่งอีเมลมามันก็รบกวนอะไรพวกนี้นะครับแต่ในแง่ของการทำงานด้าน IT ที่จะต้องติดตามแล้วก็รูทีนของแต่ละวันที่จะต้องเช็คก็คือการเช็คปัญหา Error หรือความไม่เป็นไปตามที่ต้องการของระบบนะครับโดยเฉพาะ Backup นะครับเราต้องเห็นว่า Backup Success ต้องมี Job แจ้งเตือนถ้าเราไม่อยากเซตอัพระบบอีเมลนะครับซึ่งการเซตอัพระบบอีเมลหรือการแจ้งเตือนแบบเมลถือว่าดีที่สุดแล้วเพราะว่าถ้ามันเกิดปัญหามันไม่สามารถแบ็กอัพได้สมมติเราตั้งแบ็กอัพไว้ช่วงเย็นเราก็จะเห็นเลยว่าช่วงเย็นมันแบ็กอัพไม่ได้หรือแบ็กอัพมันทำการแบ็กอัพสักเซสใช่ไหมแต่ with error นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่แบ็กอัพสักเซสแต่ with error with warning แบบนี้ถือว่าอันตรายนะครับเพราะนั่นก็คือแบ็กอัพไม่สมบูรณ์นะดังนั้นก็เลยอยากจะมาคุยกับพวกเราว่าถ้าเราเจอสถานการณ์สิ่งที่เราต้องทำแอคชั่นในแง่ของแบ็กอัพเรื่องคืออะไรส่วนจุดที่เพิ่มเติมให้เป็นคุณประโยชน์ที่ใครฟังคลิปนี้ก็คือเมื่อทำระบบแบ็กอัพควรทำการแจ้งเตือนผ่านอีเมลน่าจะเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับที่ดีที่สุดนะครับในแลบพี่เองเนี่ยไม่ได้แจ้งเตือนผ่านอีเมลนะเพราะยังไม่ได้เซตอัพนะครับซึ่งก็คงเป็นสถานการณ์ต่อไปนะจะมาเซตอัพให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวคงอยู่ในคอร์สนะครับคอร์สที่เป็น membership นะเพราะมันหัวข้อ advanced นะแต่ทีนี้หัวข้อที่จะคุยในคลิปนี้นะถามว่า advanced ไหมก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะนะครับลงรายละเอียดลงลึกพอสมควรละก็คือ troubleshooting นะเบื้องต้นนะโอเคนะครับหลังจากที่เรานะครับทำการสำรองข้อมูลไปแล้วเราจะทำ job เนี่ยเราให้มันรันตลอดอัตโนมัติถูกไหม Job Backup คือแทนที่เราจะต้องมาแมนนวล Backup เช้า Backup เย็นสิ่งที่ระบบ Backup กำหนดให้ก็คือ Job หรือ Task ของการสำรองข้อมูลถูกไหมซึ่งเขาเรียกว่า Backup Job เรียกว่า Backup Job พอทำ Backup Job เสร็จปุ๊บมันไม่มีใครที่จะมานั่งแมนนวลเราก็สั่งให้มันทำตามช่วงเวลาที่เราต้องการที่จะแบ็กถูกไหมนะครับพอมันแบ็กอัพไปนะครับสิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดในระหว่างทางก็คือแบ็กอัพจ็อบนี้ success แบ็กอัพจ็อบนี้ error แบ็กอัพจ็อบนี้ก็ error แต่ error คนละอย่าง error มีหลายอย่างเป็นต้นนะครับในProxmoxทำไงจะต้องเช็คยังไงเอาเบื้องต้นเป็นว่านะครับในคลิปนี้ก็จะมีการเข้ามาเช็คด้วยกันผ่านหน้าจอนะครับสมมุติว่าละเลยเรื่องของการไม่ใช่ละเลยข้ามเรื่องของการแจ้งส่งอีเมลนะแจ้งส่งอีเมลคุณก็ควรจะเซตไว้ให้มันส่งเมลหาคุณนะครับแต่เคสนี้คือสมมุติงานประจำของเราต้องมาทำการตรวจเช็คนะครับเราก็ล็อกอินเข้ามาเซิร์ฟเวอร์ก็เห็นไหมครับแดงเถือกเลยนะครับถ้าใครเซตธีมนะเซตธีมที่แตกต่างจากพี่นะอาจจะเป็นออโต้อย่างเงี้ยสมมตินะอาจจะเป็นสีขาวมันก็จะเป็นสีนี้ใช่ไหมออกสีส้มๆถ้าเป็นธีมที่มันเป็นแบบมืดๆนะพี่เนื่องจากถนอมสายตานะครับProxmox Darkนะครับมันก็จะเห็นแบบนี้แล้วสีตรงนี้จะน้ำเงินชัดเจนเลยนะครับซึ่งดีมากนะดีมากไอ้ตรงนี้นะครับในหน้าจอจริงๆที่อยู่ใน lab การสอนของพี่ลักษ์เองเนี่ยพี่ลักษ์จะมีเซตเรื่อง backup ไว้เดี๋ยวก็จะทำคลิปใน EP ที่10สำหรับคนที่เป็น membership นะครับที่ตามอยู่คุณจะได้เรียนการ restore นะ EP 10จะเรียนการ restore คุณจะได้เห็นว่าคุณใช้ backup จากProxmoxซึ่งมันก็เป็น True ที่ฟรีติดกับProxmoxมาเลย
นะครับคุณรีสโตร์ได้แบบไหนบ้างคุณจะเห็นและทำอย่างไรในการรีสโตร์นะซึ่งก็ช่วยชีวิตพวกเราได้อย่างแน่นอนแหละนะครับทีนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ก็คือผมล็อกอินเข้ามาในระบบของผมในช่วงเช้าแล้วกันพี่ก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันเออร์เลอร์เยอะขนาดนี้วะเนี่ยดูดิเออร์เลอร์เยอะมากนะครับนะพอเออร์เลอร์เยอะมากเฮ้ยมันมีเรื่องอัปเดต database ด้วยเดี๋ยวขอดูดิสินะครับอัปเดต database นะอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้มีเพียบเลยนะมันแจ้งให้เราอัปเดตอันนี้แจ้งอัปเดตคืออัปเดตแพ็กเกจ database นะครับว่าเฮ้ยมันมีการถ้าคุณอ่านโค้ดเป็นคุณจะรู้ว่าถ้ามันแจ้งอย่างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเข้ามาปุ๊บเดิมทีเนี่ยมันไม่มีให้คุณอัปเดตหรอกแต่ระบบเองมันทำการเก็ตอัปเดตแล้วมันก็จะบอกว่านี่พร้อมที่จะอัปเดตนะแล้วบอกให้คุณอัปเดตโอเคไหมเห็นไหมมีหลายตัวเลยเนี่ยนะครับอันนี้คือการ monitoring แบบนึงที่คอยสังเกตสังกาคุณจะเห็นว่าโอเคนะเราต้องมาทำการนะครับอัปเกรดตรงนี้นะเพราะมันรีเฟรชว่ามันมีอัปเดตใหม่คุณจะดูทาร์กแต่เคสนี้เราไม่ได้เรียนหัวข้อนี้นะเรามาเรียนหัวข้อที่ให้มันเออร์เลอร์นะครับพอมันเออร์เลอร์เราจะเห็นชัดเจนนะครับวิธีดูก็คือดูจากนะตรงนี้เนี่ยดูจากทาร์กตรงนี้แหละเออร์เลอร์คุณเออร์เลอร์นี่คุณค่อนข้างที่จะเห็นชัดว่าวันที่27มันพยายามทำหลายรอบมากเลย26มีไหม26ก็มีนะครับมันเออร์เลอร์อะไรเดี๋ยวมันคลิกนะครับวิธีการก็คือเฮ้ยมันเออร์เลอร์อะไรเออร์เลอร์ต่อเนื่องมากเดี๋ยวมันคลิกอันล่าสุดแล้วกันเดี๋ยวมันคลิกอันล่าสุดก็จะสังเกตว่าเฮ้ยมันก็ starting job ได้นะ snapshot ได้นะครับมันแบ็กอัพได้กี่เปอร์เซ็นต์มันแบ็กอัพได้31%นะครับ110 total เนี่ย380 กว่ากิกเครื่องนี้นะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ทำการ error ว่านะครับ cannot write เห็นไหมครับ cannot write block this quota exists แสดงว่ามันมีปัญหาเรื่อง quota disk หรือพื้นที่ไม่พอเนี่ยฮะครั้งหนึ่งที่มัน backup เนี่ยโอ้โหอันนี้ job backup ของไฟล์ของ103นะ103ใช่ไหมนะครับที่มันฟ้องนะครับเนี่ย db sql server นะเนี่ย vm 103วิธีการพอเราเห็นอย่างนี้โอเคเบื้องต้นนะครับเขาบอกว่าเรื่องโควต้าแต่ถ้าพวกเราอยู่ในงานจริงมันอาจจะไม่ได้เรื่องนี้แต่หลักการถ้าเกี่ยวกับแบ็กอัพหรือเรื่องอะไรก็ตามก็คือถ้าแบ็กอัพแล้วกันคุณก็มาไล่เรื่อยๆเนี่ยแสดงว่ามันแบ็กอัพไม่สักเซสและข้อจำกัดของมันที่errorก็คือมัน write error คือมันเขียนไม่ได้เพราะพื้นที่ไม่พอเห็นไหมมันเขียนไม่ได้พื้นที่ไม่พอนะครับก็ต้องมาดูต้นสายปลายเหตุมันเนี่ย103อยู่ตรงนี้เห็นไหม selected 103 selection 103นะครับ selection 103คือลง storage นี้ครับ backup NFS storage มันลงตรงนี้นะครับพี่ก็มาดูตรง storage นะจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยฮะเห็นรูปไหมเนี่ยชี้ให้ดูเห็นไหมครับจะสังเกตได้ว่า backup NFS storage มันเต็มเห็นไหม 97.89% พอมันเต็มมันไม่สามารถเขียน backup ลงได้มันเลย error นี่คือสาเหตุนะครับวิธีการแก้ปัญหาลักษณะอย่างนี้ก็คือคุณก็เข้ามาดูที่ storage ตัวนั้นจะสังเกตว่านะครับอันนี้ขอย่อลงไปนะจะสังเกตว่า backup เนี่ยมันก็มีการเขียนเรื่อยๆเห็นไหมครับในเคสนี้แสดงว่ามีการแบ็กอัพแล้วพื้นที่ไม่พอถ้าพื้นที่ไม่พอวิธีแรกก็คือถ้าคุณมีแบ็กอัพคุณต้องเข้าใจเรื่องแบ็กอัพของคุณว่าแบ็กอัพของคุณเป็น full บวก incremental ปกติแบ็กอัพนะครับเป็น full บวก incremental ถ้าแบ็กอัพ to ที่จ่ายตังค์นะมันจะเป็นแล้วก็บอกเช่นบอก tagging แต่แบ็กอัพพ็อกบ็อกคุณต้องเข้าใจพฤติกรรมมันเห็นไหมจะสังเกตว่าเฮ้ยวันที่เท่าไหร่เนี่ย24 เดือน 5นะครับวันที่24 เดือน 5ใช่ไหมเนี่ย24 เดือน 5เวลากี่โมงเนี่ยมันเหมือนมันแบ็กอัพเป็นชั่วโมงนะเนี่ยเวลาเท่าไหร่นะ25 นาฬิกา23 นาฬิกาเนี่ยช่วงที่มันทำจ็อบเนี่ย
ใช่ไหมครับปรากฏว่ามันทำถี่มากและทุกครั้งที่มันแบ็กอัพมันจะกินพื้นที่16กิกและสังเกตไหมมัน16 15 16 15 16 15แสดงว่าข้อมูลของมันเนี่ยตั้งแต่วันที่23ถึงวันที่24นะ23ถึง24จ็อบนี้เทสนะ23ถึง24มันแบ็กอัพเรื่อยๆ10กว่ากิกเป็นต้นมารวมๆกันมันไม่ใช่การแบ็กอัพแบบ full บวก incremental แล้วมา full อีกทีหนึ่งไม่ใช่พฤติกรรมของแบ็กอัพที่ตัวเองเราใช้เราต้องเข้าใจมันอันนี้เป็น tool เครื่องมือหนึ่งที่ใช้ให้มันฟรีคุณก็ต้องมาดูแสดงว่าหลักการของมันก็คือมันแบ็กอัพ full ทุกครั้งนี่ full ทุกครั้งเห็นไหมดังนั้นถ้า full ทุกครั้งถ้าณปัจจุบันระบบเราเนี่ยยังมีข้อมูลและทำงานได้ปกติหลักการของ Proxmox ถ้าคุณใช้ tool นี้ Proxmox มี Proxmox Backup Server นะ Proxmox มี Proxmox Backup Server นะครับซึ่งแยกออกไปอันนี้ไม่ใช่ Backup Server นะเป็น Backup Tools ที่มันติดมากับ Proxmox ถ้าเป็น Proxmox Backup Server ความสามารถของมันอาจจะมากกว่านี้ต้องไปดูพฤติกรรมของมันโอเคไหมว่ามันเป็น full บวก incremental เช่นบอก hacking หรือเปล่าคือแบบนั้นมันจะมี full แล้วก็ก้อนเดียวอาจจะ16กิกนอกนั้นอาจจะเป็น600เมก700เมก800เมก300เมกหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีเยอะมากเพราะมันอัปเดตส่วนต่างที่มีการเขียนเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่นะครับเวลาเราจะเคลียร์ข้อมูลเราต้องนึกถึง strategy หรือรูปแบบด้วยถ้ามันเป็น full บวก incremental forever full มันต้องอยู่คุณจะไปลบมั่วซั่วโดยไม่ไล่ไม่ได้นะครับโดยไม่ไล่ไม่ได้นะอันนั้นจะซับซ้อนและแอดวานซ์มากกว่าแต่ถ้าเป็นเคสนี้คุณทำไงคุณรู้แล้วว่ามันเป็นฟูลหมดดังนั้นวิธีการเคลียร์เบื้องต้นคุณอยากมีพื้นที่และแบ็กอัพซักเซสได้นะคุณก็มาดูครับเฮ้ยตั้งแต่วันที่23แล้วกัน23ระบบก็คุยกันระบบเรามีปัญหาอะไรไหมเพราะต้องเคลียร์ข้อมูล23นะไม่มีนะครับ23มันมีหลายส่วนเอางี้เราต้องการเคลียร์ข้อมูลนะครับเราก็อาจจะเคลียร์ข้อมูลของวันที่23สัก 4-5 ไฟล์แล้วกันมันลากเยอะๆได้ไหมไม่ได้นะครับคุณต้องทำทีละไฟล์คุณก็เคลียร์ remove ตั้งแต่ช่วงบ่าย3ของวันที่23 remove ได้remove ไป23นะผมจะลบ23คุณก็มาทำอย่างนี้วิธีแก้ปัญหาของคุณนะครับ23มา remove ออกนะครับอันนี้ก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะแบบที่1ก่อนละทำตรงนี้ก่อนนะครับคุณจะสังเกตว่า storage นะครับมันก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละremove ออกไปremove ไปเรื่อยๆนะครับ23นี่เหลือนะครับถึงวันที่23เที่ยงคืนนะปุ๊บแล้วคุณเช็คดีแล้วว่า23ไม่เป็นไรเคลียร์23ก่อน24ขอไว้ก่อนนะครับคุณก็จะมีพื้นที่ตอนนี้คุณมีพื้นที่ว่าง available 70% นี่คือวิธีการแก้ปัญหาจากการที่คุณได้อ่านได้สังเกตและคุณมั่นใจในการลบว่าคุณลบไม่มั่วและการลบคุณได้เช็คแล้วว่ารูปแบบของการสำรองคือมันฟูลทุกวันดังนั้นเนี่ยลบได้ทุกอันที่เป็นวันที่23เข้าใจไหมแต่ถ้ามันเป็นรูปแบบแบ็กอัพแบบ full incremental หรือเช่นบอก tagging นั่นแหละ forever ตอนที่คุณจะลบไอ้ full เนี่ยตายเลยที่เหลือ600-700 เมกมันจะไม่สามารถ restore ได้อันนั้นคนทำต้องมีประสบการณ์อย่าให้ใครที่ไม่มีประสบการณ์มั่วๆมาเคลียร์เดี๋ยวพอเกิดปัญหาที่ต้องกู้คืนกู้ไม่ได้เข้าใจใช่ไหมนั่นแหละคือปัญหาไม่รู้ย่อมไม่ต้องมาแตะนะครับคนที่ไม่รู้ระบบ IT ไม่ใช่ไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะไม่รู้มึงไปไกลๆเลยแน่นอนว่าพอไม่รู้คนแบบนั้นหรือคนเลเวลนั้นไม่สามารถมาแตะระบบสำคัญได้หรอกเข้าใจใช่ไหมนะครับอย่าคิดว่าไม่รู้ย่อมไม่ผิดไม่รู้แหละผิดมหันต์ถ้ามาแตะนะโอเคนะครับทีนี้อีกวิธีหนึ่งที่คุณจะสามารถที่จะนะครับจัดการไม่ให้ปัญหาที่มันเกิดซ้ำซากนะครับก็คือคุณจะต้องรู้ว่าคุณจะแบ็กอัพกี่วันวันหนึ่งมันกี่ครั้งโอเคไหมแล้วจะต้องเก็บข้อมูลไว้สูงสุดกี่วันนะครับอย่างนี้ทาร์กเนี่ย
น่าจะเท่าไหร่อ่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 ครั้งคำถามคือ Database ต้องแบ็กอัพถี่ขนาดไหนนะครับถ้าต้องการแบ็กอัพถี่แต่คุณมีข้อจำกัดเรื่อง tool เพราะมันแบ็กอัพแบบ full เลยคุณอาจจะไม่สามารถถี่ได้คุณอาจจะไม่สามารถถี่ได้เพราะอะไรมันกินพื้นที่ถ้าคุณมีพื้นที่เยอะๆคุณคำนวณคุณก็แบ็กอัพไปเถอะทุกชั่วโมงแต่พอเป็นแบบนี้ไม่น่าใช่คุณจะต้อง คุณมีความต้องการให้แบ็กอัพถี่แต่คุณต้องเตรียม storage ไว้ถ้าคุณไม่มี storage คุณก็ต้องมาวางแผนว่าการแบ็กอัพมันจะต้องมีระยะเวลาแล้วก็วนหรือเปล่าเพราะวนมันคือจะได้ไม่มีการใช้วนมันช่วยให้มีการทับอันก่อนหน้าที่มันแบ็กอัพเข้าใจไหมทำให้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยอย่างที่นี่อย่างอันนี้เนี่ยมัน500 กิกหรือ490 กว่ากิกใช่ไหมคุณจะได้สามารถนะครับจัดการพื้นที่ได้โดยที่มันไม่เกิดปัญหามันจะวนซ้ำได้นะดังนั้นเนี่ยสมมุติว่านะผมก็ต้องมาดู job นะครับก็กลับมาที่ตรงนี้วิธีแก้ไขปัญหาแบบนี้ก็คือต้องมาดู retention เนี่ยมันไม่ได้กำหนดไว้นะครับคุณอาจจะบอกว่าโอเคนะครับเดิมทีเนี่ยไม่ได้กำหนดเลยมันก็จะการไม่กำหนดใน job backup นี่หมายความว่ามันเขียนไปเรื่อยๆนะครับไอ้ตรงนี้คุณจะ backup กี่วันสมมติคุณจะบอกว่าเก็บไว้5 วันแค่5 วันนะครับคุณมารันงานของคุณ5 วันเนี่ยคุณมีพื้นที่คุณมีพื้นที่นิดเดียวใช่ไหมอันนี้มันมีพื้นที่เท่าไหร่summary มันมีประมาณ536 กิก536 กิกสมมุตินะวันหนึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องคิดเลขกันนะ536 กิกนะครับหารด้วยสมมุติวันทำการวันทำการ8 ชั่วโมงหารด้วย8ชั่วโมงตั้งแต่9 โมงถึง18 นาฬิกาแล้วกันโดยประมาณหารด้วย8ช่วงเวลางานหารด้วย8เดี๋ยวนะเอาใหม่500นะครับสมมุติ500 กิกครั้งหนึ่ง536ใช่ไหม536หารด้วยอะไรครั้งหนึ่งเนี่ยที่กินเนี่ยมัน16ตีไปซะ16ตีไปซะ16มันมีเมไปคุณจะแบ็กอัพได้ประมาณ31 ครั้งเพราะมันคือ16 กิกหรือ17ตีเผื่อดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าวันหนึ่งคุณแบ็กอัพ8 ครั้ง8 2 16 8 3 24คุณแบ็กอัพได้แค่วันกว่าเองคุณไม่น่าสามารถที่จะแบ็กอัพถี่ได้ขนาดนั้นเพราะพื้นที่ของคุณมีจำกัดนะครับดังนั้น31 ครั้งเนี่ย31 ครั้งเนี่ยคุณบอกว่าคุณอยากได้5 วันก็ต้องหาร5นะครับ5 วันหาร5คุณจะแบ็กอัพได้ทั้งหมดแค่6 ครั้งวันละกี่ครั้งคุณก็ไปไต่ตรองเอาว่าวันหนึ่งคุณอาจจะถี่ได้แค่6 ครั้งเข้าใจไหมครับ6 ครั้งประมาณนั้นดังนั้นไอ้ job backup ตรงนี้คุณจะต้องมาหารเฉลี่ยในพื้นที่ที่คุณมีในตรง retention ถ้าเป็นงาน database นะครับไม่ได้เก็บไว้นานและเราอาจจะเอาข้อมูลออกไปด้วยผมว่าสมมติคุณมี3 วันถ้าคุณมีพื้นที่จำกัดคุณก็ใส่ว่า3 วันมันก็จะแบ็กอัพไปเรื่อยๆนะครับ3 วันมันก็จะแบ็กอัพไปเรื่อยมันเก็บไว้3 วันส่วนวันที่3อีกรอบนึงมันก็อาจจะทับของเก่าแต่คุณยังเหลือวันที่2ต่อมาอีกรอบนึงคุณยังเหลืออีก1 วันที่มันเป็นของเก่ามันจะเปลี่ยนอย่างนี้เป็นอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมครับนั่นแหละถ้าคุณทำอย่างนี้คุณคำนวณถูกต้องในพื้นที่อย่างนี้มันก็3 วันนะครับพอวันที่4ปุ๊บมันจะไปกินวันก่อนหน้า3 วันเข้าใจไหมพอวันที่5ปุ๊บมันก็จะกลับไปทับของวันที่3วันที่2ของ3 วันก่อนเป็นต้นนะครับลองคิดดูนะคิดตามดูให้เข้าใจเนี่ยครับปัญหา retention ของคุณถ้าคุณกำหนด retention แบบเมื่อสักครู่retention จะช่วยในแง่ของการจัดการพื้นที่ไม่ให้มันเกินพื้นที่ที่มีอยู่แต่คุณควรจะคำนวณ
ว่าจำนวนความถี่ของคุณที่แบ็กอัพนะครับและแบ็กอัพแต่ละครั้งกินพื้นที่เท่าไหร่ในสภาพแวดล้อมของตัวคุณเองไม่ต้องยึดที่พี่สอนนะเพราะแต่ละองค์กรแต่ละงานแต่ละข้อมูลมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับคุณก็เอาพื้นที่นะครับที่มันแบ็กอัพแต่ละครั้งนะแล้วก็ความถี่ที่คุณต้องการคูณกันคุณจะเห็นว่ามันกินพื้นที่เท่าไหร่เมื่อเทียบกับพื้นที่ที่คุณมีอยู่ดังนั้นคุณก็หารว่าวันหนึ่งคุณอยากจะแบ็กอัพกี่ครั้งคุณก็จะได้จำนวน retention ที่เหมาะสมนะครับถ้าเอาเป๊ะเลยก็ไม่ดีอาจจะถอยมาสมมติมันคำนวณว่าได้10 วันคุณอาจจะ retention สัก8 วันแต่ถ้าคุณเข้าใจลึกมากขึ้นอย่างเช่นระบบนี้ปกติธรรมชาติของมันเป็นยังไงแทนที่จะ8 วัน5 วันได้ไหมระบบ database โดยมากนะครับถ้ามันเกิดปัญหามันจะเกิดปัญหาเลยทันทีนะครับแล้วก็จะมีการรู้การแก้การกู้คืนมันจะเกิดขึ้นทันทีนะถ้ามันไม่ติดพวกแรนซัมแวร์นะและหรือถ้าคุณไม่เอาข้อมูลในอดีตย้อนกลับไปมากเกินไปแล้วมันไม่อยู่แล้วอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งคุณต้องเก็บออกไปข้างนอกอีกส่วนหนึ่งละแต่ถ้าโปรดักชันที่เป็นข้อมูลฮอตเนี่ยเก็บไว้5 วันก็อาจจะเหลือเฟือนะครับเป็นต้นแต่เคสนี้ในระบบเราเนี่ยนะครับใน lab เนี่ยมันไม่พอก็นะครับโอเคไปที่3 วัน retention ซึ่งโอเคไปแล้วนะมันก็จะขึ้น retention 3 วันเนี่ยพวกนี้จะมีการกำหนดเมื่อกี้มันไม่ได้กำหนดมันก็จะ back up ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเคไหมพอ job back up มันถึงรอบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่ error แล้วถ้ามันจะ error ก็คือผมกำหนด retention ไม่แม่นเองคือมันเต็มก่อนที่มันจะ retention เป็นต้นอันนั้นก็เกิด error ได้วิธีแก้ก็คือมาปรับ retention ให้มันน้อยลงโอเคไหมให้มันน้อยลงให้มัน back up ลงแล้วมันก็ retention ในตัวพื้นที่ก็ไม่เต็มถ้าคุณอยากจะได้ back up ถี่ขึ้นทางออกคือการกู้คืนไม่ใช่ดิการเพิ่ม storage ในการ back up เป็นต้นนะทีนี้คุณก็จะทำการ back up ได้แล้วอันนี้คือเทคนิคและก็วิธีการที่คุณจะช่วยตัวคุณเองและองค์กรของคุณเองให้รอดปลอดภัยนะครับอย่าลืมนะคุณจะต้องใส่ใจเรื่อง back up success เป็นเรื่องที่ดีแต่ backup success with error backup success with warning เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจและยิ่ง backup ไม่สำเร็จอยู่นั่นแต่คุณดันไม่รู้ว่ามัน backup ไม่สำเร็จเลยอันนี้ไม่น่าให้อภัยมากไม่น่าทำงานด้าน IT นะครับฝากไว้นะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไม่เตือนไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาคนที่ทำงานระบบ IT ที่ดูแล system ขององค์กรคุณอยู่คุณจะต้องเฝ้าระมัดระวังเฝ้าเช็คว่าถ้าคุณรับผิดชอบ backup มันต้อง backup success with successful ไม่มี error ทุก job โอเคนะอย่างนั้นถึงจะสบายใจได้และเช็คว่านะครับ job backup ที่ลงตรงนี้กับ job backup ที่ออกไปข้างนอกตามกฎ321ใช่ไหมอันดับแรกทำแค่321ให้จบนะคุณก็ปลอดภัยแล้วโอเคนะใครอยากดูเรื่อง backup มันมีคลิปที่เคยทำไว้321ไปเสิร์ชเถอะในช่อง Tech Adopt มีทั้ง32110อะไรก็ว่ากันไปมีเยอะนะครับใครได้ข้อมูลความรู้ก็ไปติดตามเอานะครับโอเคสวัสดีครับ